หวยเจ้าพายุงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2561 บนล่างงวดนี้จัดไปและอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ช่องและกดกระดิ่งข่าวหวยวันนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดหวยสำนักใหม่ๆที่จะออกมาให้ชมทุกวันเป็นหวยเด็ดอีกหนึ่งที่บรรดาพี่น้องนั้นยังคงเฝ้ารอและติดตามข้อมูลเลขเด็ดกันอยู่ทุกงวดเลยสำหรับหวยเจ้าพายุงวดที่ผ่านมาเลขชุด2ตัว3ตัวอาจจะหลุดไปแต่ว่าไม่แน่งวดนี้อาจจะกลับมาเช้าตรงๆเลยก็เป็นได้นะคะพี่น้องคอหวยท่านไหนที่ยังคงติดตามและอยากจะเอาเลขเด็ดไปลุ้นมาดูกันเลยอย่างที่ได้บอกไว้ทุกครั้งเลยว่านี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นพี่น้องคอหวยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจร่วมด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้ถูกหวยตัวตรงๆมีเงินปลดหนี้กันทุกคนเลยก็แล้วกันค่ะช่วงนี้ถือว่าเรานั้นเดินทางมาถึงช่วงของความเข้มข้นอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะบรรดาสำนักหวยดังๆข้อมูลเลขเด็ดน่าตามจากหลายอาจารย์เริ่มปล่อยของออกมากันแล้วและเวลาในการตามล่าเลขเด็ดก็ดูจะลดน้อยลงไปตามจำนวนวันที่หวยใกล้จะออกดังนั้นช่วงนี้ห้ามพลาดเข้ามารอติดตามเตรียมจดเตรียมเซฟกันไว้ให้ดีเลยนะคะใครติดตามเลขไหนกันอยู่ก็ขอให้ได้ตัวแม่นๆได้ถูกหวยตรงๆกันทุกคนเลยนะคะพี่น้องช่วงวันนี้มีหวยปล่อยออกมาหลายชุดด้วยกันแต่ที่น่าสนใจและน่าจับตามองเป็นอันดับต้นๆก็คือหวยเจ้าพายุข้อมูลเลขเด็ดจากน้องไก่รูปหล่อคนเดิม แม้ว่าหวยงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดจะไม่เข้าเลย แต่หลายคนก็ยังเฝ้าติดตามกันอยู่ เพราะมีอยู่หลายงวดที่ให้เลขเด็ดเข้าตรงๆมาแล้วใครจะไปรู้งวดก่อนไม่เข้างวดนี้อาจจะมาเน้นๆ3ตัวตรงๆเลยก็เป็นได้คอหวยท่านไหนที่ติดตามกันอยู่มาเอาไปลุ้นได้เลยค่ะ โดยงวดนี้หวยเจ้าพายุงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2561 มีเลขเด็ดให้ได้ตามลุ้นกันดังนี้ค่ะ714 630 350 53 30 50 33 55 36พี่น้องคอหวยท่านไหนที่คิดว่างวดนี้พอจะมีลุ้นก็ตามเลขเด็ดของน้องไก่กันได้เลยนะคะไม่แน่ว่าอาจจะได้เฮไปด้วยกันก็เป็นได้จัดมาให้คนที่ชอบเท่านั้นใครไม่ชอบเชิญผ่านนะคะขอให้รวยๆกันทุกคนขอบคุณที่มาที่สุดในโลก